สำหรับการขับทางไกลนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าขับความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้เนี่ยมันทำให้ง่วงแต่เหตุผลหลักที่ทำให้ง่วงนอนเนี่ยมันไม่ใช่การขับช้าอย่างเดียวนะครับมันมีในเรื่องของค่าคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองผมมีเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์มาด้วยนะครับขับมาได้706 กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 15% และเราต้องขับอีก128 กิโลเมตรไฟที่เป็น Matrix Light เนี่ยทำงานได้ดีเลยนะครับเวลาที่มีรถสวนมาเนี่ยก็ดับลงเฉพาะจุดรวมถึงความสว่างเนี่ยดีมากเลยนะครับตอนนี้ขับมาได้750 กิโลเมตรแล้วนะครับและแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออีก 10% เลยทีเดียวระยะทางที่ขับมาตอนนี้เนี่ยเท่ากับสเปคที่เคลม750 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP เลยนะครับ800 กิโลเมตรพอดีเลยนะครับมาถึงด่านชั่งน้ำหนัก 2,080 กิโลกรัมนะครับรวมที่บรรทุกมาอีก240 กิโลกรัมเรียบร้อยนะครับ835.6 กิโลเมตรใช้ไฟไป 78.3 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 0% พอดีนะครับสวัสดีครับอยู่กับผมก๊อฟ CG Go และตอนนี้ผมอยู่บน Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive ตอนนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นที่วิ่งได้ไกลสุดของ Tesla ในไทยเลยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยไซส์ใหญ่ขึ้นจาก Model 3 รุ่น Standard ระยะทางที่เคลมมา750 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP และด้วยระยะทางที่มากขนาดนี้วันนี้ผมจะพาขับจากวันแบงคอกไปภูเก็ตโดยไม่ต้องแวะชาร์จนะครับแต่ความเร็วเนี่ยอาจจะใช้อยู่ในช่วง 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะครับระหว่างเดินทางใน Tesla เนี่ยแผนที่เขาจะมีคำแนะนำให้ด้วยนะครับถ้าดูแล้วแบตเตอรี่เหลือเยอะเราอาจจะใช้ความเร็วสูงขึ้นได้แต่ถ้าดูแล้วมันจะไม่พออาจจะต้องใช้ความเร็วต่ำลงนะครับวันนี้เนี่ยเชงไม่ได้เดินทางด้วยนะครับผมเดินทางคนเดียวเลยใช้น้ำหนักปูนเพิ่มขึ้นมาอีก2ถุงเป็นทั้งหมด12ถุง240 กิโลกรัมนะครับแทนน้ำหนักผู้โดยสารแบบนั่งเต็มคันนอกจากจะทดสอบขับไกลแล้วเนี่ยบรรทุกน้ำหนักไปให้เหมือนนั่งเต็มคันด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าภารกิจที่เราจะทำวันนี้เนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่านะครับและถ้าขับไปถึงได้โดยไม่ต้องแวะชาร์จนี่ก็จะเป็นสถิติใหม่ของผมเลยนะครับขับระยะทาง800 กิโลเมตรโดยไม่ต้องแวะชาร์จสำหรับโมเดล 3 รุ่นปี 2025 นี้นะครับสิ่งที่เพิ่มกลับมาแล้วก็คือก้านไฟเลี้ยวนะครับรวมถึงเพิ่มกล้องด้านหน้ารถให้มาแล้ว Tesla Model 3 เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างเตี้ยนะครับพอมีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยเนี่ยมันทำให้การกะระยะเวลาเข้าจอดทำได้ง่ายขึ้นเลยนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ Tesla Supercharger วันแบงคอก 100% ชาร์จเต็มโชว์ระยะทาง621 กิโลเมตรอันนี้เป็นมาตรฐาน EPA นะครับซึ่งมันจะใกล้เคียงกับการขับใช้งานจริงตัวเลขอาจจะน้อยกว่าที่เขาเคลม750 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP แต่ตัวเลขตรงนี้เนี่ยถ้าเราขับใช้งานความเร็วไม่เกิน110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะทำได้ใกล้เคียงตรงนี้เลยนะครับแปลว่าคันนี้เนี่ยขับแบบทั่วๆไปนะ600 กิโลเมตรทำได้ไม่ยากเลยนะครับและเดี๋ยวผมกดนำทางไป Tesla Supercharger ที่ภูเก็ตนะครับให้ระบบคำนวณคร่าวๆดูก่อนว่าไปถึงเนี่ยแบตเตอรี่เราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตรงจุดนี้กดนำทางนะครับเขาจะคำนวณให้เดี๋ยวผมจะลบจุดชาร์จระหว่างทางออกนะครับคือถ้ามันแบตไม่พอเนี่ยเขาจะหาสถานีชาร์จระหว่างทางให้ลองกดแบบไม่เอาสถานีชาร์จระหว่างทางเลยนะครับบอกว่าไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 14% นะครับอันนี้เดี๋ยวเราดูอีกทีนะแล้วก็ยังไม่มีคำแนะนำขึ้นมาบอกนะครับปกติเนี่ยถ้าระยะทางมันไกลมากๆแล้วมันดูเหมือนจะไม่ถึงเขาจะมีคำแนะนำขึ้นมาบอกด้วยนะครับว่าให้ใช้ความเร็วสักไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะสามารถไปถึงได้นะครับเริ่มออกเดินทาง 11 โมงตรงเลยนะครับอันนี้ก็จะได้ดูเวลากันง่ายหน่อยว่าเราใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับสำหรับที่วันแบงคอกนะครับมี Tesla Supercharger ทั้งหมด8หัวชาร์จแล้วก็จะมีที่เป็นAC อีก4หัวชาร์จนะครับสำหรับ AC เนี่ยชาร์จฟรีนี่เต็มตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะครับแล้วก็ที่จุดนี้เนี่ยเปิด24ชั่วโมงนะครับไม่แน่ใจเขามาชาร์จกันน่าจะตั้งแต่เช้าเลยนะและสำหรับวันแบงคอกนี้นะครับใครที่เพิ่งมาครั้งแรกๆเนี่ยก็จะงงกับบริเวณที่จอดรถของเขานะครับค่อนข้างกว้างแล้วก็ทางขึ้นลงเนี่ยมีหลายจุดนะครับนี่เดี๋ยวกว่าเราจะขับออกจากที่นี่ได้เนี่ยแล้วก็ออกไปก็เจอรถติดอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะขึ้นทางด่วนใช้เวลาไปประมาณ4นาทีนะครับ
จากที่ขับออกจากซูเปอร์ชาร์จแล้วก็วนขึ้นมาถึงทางออกตอนนี้ดีหน่อยนะรถยังไม่ติดมากนะครับเดี๋ยวเรารอไฟแดงตรงนี้แล้วก็ขับขึ้นทางด่วนไปทางดาวคะนองนะครับแบตเตอรี่เนี่ยลดจาก621กิโลเมตรลงมาเหลือ619กิโลเมตรเปอร์เซ็นต์แบตยังคงเป็น 100% อยู่นะครับขับมาถึงสะพานพระราม 9นะครับแบตเตอรี่ยังเหลือ 99% นะกับระยะทาง8กิโลเมตรแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่จะไปถึงนะครับตอนที่เรากดนำทางตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะไปถึงแบตเหลือ 14% นี่ขับมานิดเดียวเนี่ยลดลงไปเหลือ 10% แล้วนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเราขับในเมืองอยู่นะครับมันมีการหยุดแล้วก็เร่งออกตัวเดี๋ยวต้องดูหลังจากขับไปได้สัก 2-300 กิโลเมตรนะครับแล้วเราค่อยมาดูที่ตรงจุดนี้อีกทีหนึ่งความเร็วที่ผมขับมาตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วง 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในรุ่น Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยแบตเตอรี่ขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นเป็น 84.7 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับแล้วก็ใช้ได้จริงเนี่ยน่าจะเกือบ80 กิโลวัตต์อเวอร์เลยทีเดียวนอกจากระยะทางที่วิ่งได้ไกลขึ้นเนี่ยมีผลทำให้กำลังของมอเตอร์สูงขึ้นด้วยนะครับจากแบตที่เป็น NMC แรงดันไฟที่จ่ายออกมาสูงขึ้นกำลังมอเตอร์มากขึ้นทำให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาลดลงเหลือ 5.2 วินาทีนะครับจากรุ่น Rear Wheel Drive Standard ที่ทำได้ 6.1 วินาทีก็ลดลงเกือบ 1 วินาทีเลยนะครับและเราขับมาได้ไม่ไกลเนี่ยก็เจอรถติดแล้วนะสำหรับขับออกทางเส้นทางพระราม 2นะครับดูในแผนที่หน่อยติดช่วงจนถึงลงทางด่วนนะครับก็แล้วก็ไปติดเป็นระยะไปในแผนที่นะครับเราสามารถกดดูพยากรณ์อากาศได้ด้วยนะครับกดที่รูปตรงนี้ที่เป็นรูปเมฆนะครับผมลองดูคร่าวๆแล้วเนี่ยเราจะไปเจอฝนแถวสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ไปเจอฝนที่ภูเก็ตเป็นพยากรณ์แบบล่วงหน้าให้ด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้แล้วก็วิ่งไปล่วงหน้าสักประมาณ14ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับไม่แน่ใจว่าเราจะไปถึงช่วงกี่โมงนะครับอันเนี้ยเขาประเมินว่าเราจะไปถึงประมาณ4:43 นาทีนะครับขับมาแล้วครึ่งชั่วโมงเนี่ยยังไม่ลงทางด่วนพระราม 2เลยนะครับพอตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ที่จะถึงปลายทางเหลือน้อยลงเขามีคำแนะนำขึ้นมาแล้วนะครับว่าให้ใช้ความเร็วต่ำกว่า89กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อที่จะได้ไปถึงปลายทางแล้วแบตเตอรี่เหลือมากกว่า 7% นะครับจากตอนแรกที่เรากดนำทางเนี่ยยังไม่มีคำแนะนำขึ้นมาบอกเพราะว่าแบตมันเหลือ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้ากดนำทางไปแล้วแบตเหลือต่ำกว่า 10% เนี่ยก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาบอกแล้วผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงนะครับเพิ่งขับมาได้ถึงมหาชัยระยะทาง42กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ใช้ไปแล้ว 6% ก็ 1% ขับได้ประมาณ7กิโลเมตรอยู่นะครับแล้วก็ที่เขามีคำแนะนำตรงด้านบนขึ้นมาเนี่ยเป็นสีเทาๆบอกว่าให้ใช้ความเร็วต่ำกว่า88กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะไปถึงปลายทางแล้วแบตเตอรี่เหลือมากกว่า 7% แต่ถ้าเราใช้ความเร็วสูงกว่านั้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆเตือนเรานะครับแบบนี้ผมขับ90นะครับก็จะเตือนเราด้วยนะว่าถ้าเราใช้ความเร็วสูงเกินที่เขาแนะนำเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วแบตเตอรี่มันจะไม่พอถึงปลายทางนะครับตรงนี้ดีเลยนะสำหรับแผนที่ของเขารวมถึงคำแนะนำนะครับมีทั้งคำแนะนำบอกให้ขับแบบไหนถึงจะไปถึงปลายทางโดยที่แบตเตอรี่เหลือพอแล้วก็ยังมีพยากรณ์อากาศให้ด้วยนะครับตอนนี้ผมปิดไว้ก่อนนะอย่างเช่นตรงนี้นะครับพอกดขึ้นมาเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าเราจะไปเจอฝนช่วงปลายทางที่ผมเปิดให้ดูก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าช่วงก่อนนั้นเนี่ยจนถึงชุมพรระนองอะไรนี่คือเราน่าจะไม่เจอฝนเลยนะครับตอนนี้อยู่แถวเพชรบุรีแล้วนะครับขับมาได้100กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 104.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 87% ใช้ไป 13% กับระยะทาง100กิโลเมตรก็ยังขับได้ระยะทางประมาณ7กิโลเมตรกว่าๆต่อแบตเตอรี่ 1% นะครับเดี๋ยวผมจะแวะกินข้าวก่อนนะเที่ยง50พอดีนะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่บอกว่าจะไปถึงปลายทางเนี่ยบอกว่าแบตจะเหลือ 8% นะครับพอเริ่มขับออกต่างจังหวัดแล้วรถโล่งๆหน่อยเนี่ยการใช้พลังงานก็ทำได้ดีขึ้นนะครับจากช่วงแรกที่รถติดเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่จะไปถึงปลายทางมันลดลงไปเหลือ2แล้วก็แทบจะเป็นสีแดงไปรอบนึงเลยนะครับได้ที่จอดแล้วนะครับแล้วก็เวลาที่เราเอาหน้าเข้าจอดเนี่ยพอมันมีกล้องเราก็
ผื่อไว้ได้นิดนึงนะครับผมดูจากรถคันข้างๆนะครับหมอนรองล้อที่นี่ยังไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่เนี่ยขับเข้ามาจอดได้โอเคอยู่นะครับบางที่เนี่ยถ้าสูงเกินสัก10 กว่าเซนเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยอาจจะไปคูดได้นะครับบริเวณด้านล่างแบตเตอรี่เหลืออยู่ 87% นะครับกับระยะทาง101กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 103.7 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้ารถโล่งๆเนี่ยผมจะเซตออโต้ไพลอตไว้ที่ความเร็ว 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นประมาณการที่ไปถึงปลายทางแบตเตอรี่เหลือ 8% นะครับกินข้าวเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไปน่าจะประมาณสัก15 นาทีนะพอขึ้นมารถนะครับรัดเข็มขัดแล้วก็มีรูปบอกให้เราเหยียบเบรกนะครับเขาเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยไม่สามารถขับไปได้เพราะมีสิ่งกีดขวางก็เข้าเกียร์ R ให้เลยนะครับแล้วก็เปิดกล้องด้านหลังแล้วก็จะมีรูปภาพขึ้นมาบอกนะครับให้เราเหยียบเบรกแล้วก็หมุนพวงมาลัยก็เปลี่ยนเป็นเกียร์เดินหน้านะครับแล้วก็เปิดเป็นกล้องด้านหน้าก็สะดวกดีอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้จะไม่มีก้านเกียร์แล้วแต่สำหรับก้านไฟเลี้ยวเนี่ยพอใส่กลับมาให้อันนี้มันสะดวกนะครับคือสำหรับเมืองไทยเนี่ยเวลาที่เราเข้าวงเวียนเราจะวนทางด้านซ้ายแล้วพอเราเข้าไปในวงเวียนเนี่ยพวงมาลัยมันจะหมุนไปทางขวานะครับเดิมที่เป็นปุ่มไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เนี่ยในเมืองไทยยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นทางยุโรปนะครับเขาเข้าวงเวียนแล้วก็ไปทางขวาแล้ววนซ้ายพอวนซ้ายเนี่ยพวงมาลัยมันจะลงมาอยู่ท่าแบบนี้เวลาจะกดพวกปุ่มไฟเลี้ยวเนี่ยมันกดยากแล้วนะครับจะต้องก้มลงไปมองมันไม่เหมือนในไทยที่เราหักพวงมาลัยไปทางนี้เรามองแล้วก็กดได้ง่ายๆเลยอันนี้ทางต่างประเทศเขาก็เลยใช้งานลำบากกว่านะครับแบตเตอรี่หล่นลงมาเหลือ 86% นะครับเราต้องไปอีก728 กิโลเมตรนะครับวันนี้เนี่ยอากาศก็อยู่30 องศานะครับแต่แดดค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวผมเปิดแอร์ไว้ที่23 องศานะครับแล้วก็เปิดเบาะลมเย็นไว้ที่เบอร์ 2ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นโรบินสันเพชรบุรีนะครับแล้วก็มี Tesla Supercharger อยู่ที่จุดนี้ด้วยถ้าเป็นการเดินทางที่ไม่ได้ขับแบบประหยัดแบบนี้นะครับเราก็ขับตามปกติเนี่ยอาจจะแวะกินข้าวหรืออะไรก็เสียบชาร์จจุดนี้สักนิดก่อนก็ได้นะครับหรือจะไปชาร์จที่ชุมพรทีเดียวเลยก็ได้นะครับสำหรับรถที่ขับได้ระยะทางเยอะแบบนี้นะครับจริงๆแล้วในรุ่น Rear Wheel Drive ธรรมดาเนี่ยที่ผมขับไปภูเก็ตรอบก่อนเนี่ยก็ตรงยาวไปชาร์จที่ชุมพรได้เลยนะครับถ้าไม่ได้ขับแบบ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดทางซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยในช่วงต้นมันก็จะมีรถเยอะแบบนี้นะครับทำความเร็วสูงไม่ได้ตอนนี้เนี่ยผมลดความเร็วลงมาไว้80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็รถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มคือเราขับให้ประหยัดในช่วงต้นก่อนจะดีนะครับไม่งั้นขับไปถึงปลายทางแล้วไปประหยัดตอนท้ายอันนั้นมันจะลำบากกว่านะครับเดี๋ยวลองขับสัก80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปก่อนนะถ้าเปอร์เซ็นต์แบตมันเหลือเพิ่มขึ้นถึงจะสบายใจกว่านี้นะครับตอนแรกกะว่าใช้ความเร็วสัก85แต่ว่าเส้นทางนี้เนี่ยผมยังไม่เคยขับแบบประหยัดเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่จะขับแบบไม่แวะชาร์จเพราะฉะนั้นขอลดความเร็วลงมาเหลือสัก80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ในช่วงหลังนะครับจากสุราษฎร์ไปภูเก็ตเนี่ยมันจะมีพวกขึ้นเขาขึ้นเนินด้วยนะครับจุดนั้นก็น่าจะกินไฟอีกพอสมควรก็ถ้าจะขับไปถึงให้ได้เนี่ยผมก็เลยต้องลดความเร็วลงมาเหลือ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% แล้วนะครับและขับมาได้160 กิโลเมตรเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ 1% เราสามารถขับได้ระยะทางประมาณ8 กิโลเมตรแล้วนะครับอันนี้เริ่มจะอุ่นใจขึ้นมานิดนึงนะยังเหลือระยะทางให้ขับอีก668 กิโลเมตรนะครับระยะทางจากจุดนี้ไปถึงภูเก็ตเนี่ยใกล้เคียงกับกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่เลยนะครับบอกว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ9 ชั่วโมงที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 79% แล้วสำหรับการขับทางไกลนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าขับความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้เนี่ยมันทำให้ง่วงแต่เหตุผลหลักที่ทำให้ง่วงนอนเนี่ยมันไม่ใช่การขับช้าอย่างเดียวนะครับมันมีในเรื่องของค่าคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองผมมีเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์มาด้วยนะครับในแต่ละคลิปที่ผมรีวิวเนี่ยจะเห็นว่ามีเครื่องนี้เอาไว้วัดคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับถ้าเราขับทางไกลนานๆแล้วกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับค่า CO2 ตัวนี้มันก็จะสะสมสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้เราง่วงนอนได้ง่ายนะครับอย่างเช่นวันนี้ที่ผมขับมาเนี่ย
ผมเลือกเป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับสังเกตที่สัญลักษณ์ตรงนี้ถ้ามันเป็นสีฟ้าเนี่ยคืออากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับแต่ถ้าเป็นสีเทาก็คือรับอากาศจากภายนอกเข้ามาทำให้ค่า CO2 ในห้องโดยสารเนี่ยจะอยู่ประมาณ500-600 ppm นะครับถ้าอากาศด้านนอกเนี่ยไม่ได้มีฝุ่นเยอะหรือไม่ได้มีกลิ่นเหม็นแรงๆเนี่ยขับทางไกลผมจะกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับมันจะไม่ง่วงนอนมากตอนนี้มาถึงที่ทับสแกร์นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 62% แล้วก็ตอนนี้ 4 โมงเย็นพอดีที่นี่เนี่ยจะมีสถานีชาร์จ PA นะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ก็อาหารค่อนข้างอร่อยเลยนะครับเดี๋ยวผมแวะเข้าห้องน้ำที่นี่แล้วก็ตอนนี้เพิ่ง 4 โมงเองอาจจะยังไม่กินข้าวนะครับร้านอาหาร P2N ร้านที่ผมบอกนะครับอันนี้อาหารอร่อยเลยเผื่อใครมาแวะชาร์จ PA แล้วก็กินข้าวไปด้วยนะครับขับมาแล้ว321กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 62% นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ประมาณการเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงไปเหลือ 2% อีกแล้วนะครับคือระหว่างทางที่เราขับมาเนี่ยทางใต้มันไม่ได้เป็นราบไปเลยทีเดียวนะครับมันก็จะมีขึ้นลงเนินสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆทำให้การใช้พลังงานเนี่ยบางช่วงก็จะกินไฟมากกว่าปกติแล้วก็เดี๋ยวผมกดให้ดูตรงนี้นะครับตรงแอปพลังงานตัวนี้สำหรับ15กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยการใช้ไฟอยู่ที่ 84.8 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับถ้าเรายังขับได้แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยกับแบตที่เหลือนะครับจะวิ่งได้อีก595กิโลเมตรถ้าเอามาบวกกันเนี่ยมันก็ยังได้800กว่าอยู่นะครับอันนี้โอเคนะแต่ผมไม่แน่ใจนะช่วงท้ายเนี่ยมันก็น่าจะกินไฟขึ้นแต่ถ้าเรามาดูที่300กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับใช้พลังงานอยู่ที่ 91.5 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรอันนี้จะขับได้อีกประมาณ552กิโลเมตรอันนี้ก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับยังได้ประมาณ870เลยทีเดียวผมขอแค่อีกสักประมาณ500กิโลเมตรนิดๆก็พอนะครับถึงมันจะขับไปถึง Tesla Supercharge ที่ภูเก็ตได้นะครับตรงนี้เราสามารถกดดูตรงนี้ได้ตรงขับนี้นะครับที่เราขับเนี่ยทำได้ดีกว่าที่ประเมินไว้นะครับมีบอกตรงนี้ด้วยว่าใช้ไฟ 13.5% น้อยกว่าที่ประเมินไว้อันนี้เป็นกราฟเส้นสีเทานะครับเราทำได้ดีกว่ามันก็จะเป็นสีเขียวอยู่ด้านบนช่วงแรกเนี่ยที่ขับรถติดๆนะครับในกรุงเทพมันจะเป็นสีส้มแล้วก็มีบางช่วงเนี่ยที่กินไฟหน่อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยใช้ความเร็ว80มาเรื่อยๆนะครับก็ประหยัดไฟแล้วก็มีเคล็ดลับระยะทางวิ่งด้วยถ้าขับขึ้นเนินเนี่ยจะเปลือง 3.4% แล้วก็ลงเนินจะประหยัดไป 3.3% ใช้กับการขับขี่ไป 30% นะครับที่เราขับมา300กว่ากิโลเมตรตอนนี้ประหยัดกว่าที่ประเมินไป 12.9% ระบบปรับอากาศใช้ไป 5.6% นะครับแล้วก็ตรงนี้ที่มีขึ้นเนินเนี่ยใช้ไป 0.1% แล้วก็อื่นๆนะครับผมมีเปิดเพลงฟังระหว่างที่ขับรถมาด้วยนะครับแล้วก็เปิดความดังไว้แค่ประมาณ 20% นะครับตรงจุดนี้ประมาณนี้นะครับแต่ละจุดเนี่ยแวะไม่ต่ำกว่า10นาทีเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าจะถึงภูเก็ตประมาณ5 ทุ่ม 10 5 ทุ่ม 15นะครับนี่บอกว่าจะถึงภูเก็ต5 ทุ่มครึ่งแล้วแต่ว่าแรกสุดที่เราออกจากวันแบงคอกนะครับกดนำทางเนี่ยบอกว่าจะถึงที่ภูเก็ตประมาณ4 ทุ่ม 40เจอรถติดไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็แวะกินข้าวอีกสัก15นาทีแล้วก็แวะจุดนี้เป็นจุดที่2นะครับเดี๋ยวสักประมาณอาจจะ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งนะครับก็คงแวะกินข้าวเหลืออีก508กิโลเมตรนะครับแล้วก็ยังต้องลุ้นต่อเนื่องเลยนะนี่ก็บอกว่าแบตเตอรี่จะเหลือ 2% นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 60% นะครับขับมาได้332กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 94.5 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับก็ตอนนี้แบต 1% วิ่งได้ระยะทางมากกว่า8กิโลเมตรแล้วนะครับเอา8คูณกับ 40% ที่เราขับมาเนี่ยก็ได้ประมาณ320แต่นี้เราขับมาแล้ว333กิโลเมตรนะครับจะเห็นว่ามองไปด้านหน้าเนี่ยเส้นทางมันจะเป็นขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือที่ผมบอกเนี่ยระหว่างทางที่ขับมาขับลงใต้เนี่ยมันไม่ได้เป็นทางราบไปซะอย่างเดียวเลยนะครับมันก็จะมีช่วงค่อยๆเพิ่มไต่ขึ้นเนินไปเรื่อยๆแล้วก็ลงเนินสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็ต้องขับใช้ความเร็วคงที่แล้วก็ต้องคอยระวังนะเพราะว่ามันต้องลุ้นพอสมควรนะครับกับระยะทางที่เหลืออีก495กิโลเมตรกับแบตเตอรี่ 60% นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงขับลงเนินนะครับ
การขับเนี่ยผมก็สลับไปมานะครับขับเองบ้างแล้วก็เปิดออโต้ไพลอตบ้างรวมถึงสลับเปิดเพลงปิดเพลงนะครับจะเปิดตลอดทางก็ไม่แน่ใจนะกลัวจะใช้ไฟเยอะเกินไปนะครับอย่างที่บอกไปนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ขับแบบประหยัดเพื่อให้ไปถึงภูเก็ตถ้าเป็นเส้นเชียงใหม่เนี่ยผมขับจากเชียงใหม่กลับลงมากรุงเทพสัก 2-3 คันได้แล้วมันก็จะพอรู้แล้วว่าเราควรจะต้องขับประมาณไหนนะครับแต่เส้นทางนี้เนี่ยนานๆจะได้มาทีหนึ่งนะครับเราก็เน้นขับให้ประหยัดไปก่อนตอนนี้ขับลงเนินมาเรื่อยๆนะครับแบตเตอรี่ตรงนี้บอกว่าถึงปลายทางจะเหลือ 3% เพิ่มกลับขึ้นมาอีก 1% แล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยระหว่างที่ขับขอให้มันอยู่สักประมาณ 4-5% เนี่ยก็ยังพอสบายใจนะผมยังไม่แน่ใจช่วงจากสุราษฎร์ไปภูเก็ตเนี่ยนะครับว่ามันจะกินไฟขนาดไหนตอนนี้เราขับเข้าเขตจังหวัดชุมพรมาแล้วนะครับ5 โมงครึ่งกับระยะทาง405กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 51% นะครับแล้วก็อีกไม่ไกลเนี่ยก็จะถึง Tesla Supercharger ที่ชุมพรนะครับกาลาดคาเฟ่เดี๋ยวผมว่าจะแวะกินข้าวที่ปั๊มปตท.นี้ก่อนนะครับคือที่กาลาดคาเฟ่ก็เป็นร้านอาหารนะแต่ว่าถ้ากินอันนั้นมันจะต้องรอนานแวะกินแค่ร้านในปตท.นี้นะครับจะได้ใช้เวลาแวะกินข้าวไม่นานแล้วก็เวลาผมมาถึงจุดจอดนะครับผมจะต้องกดปิดแอร์ไว้ก่อนเป็นอย่างแรกมันจะได้ไม่กินไฟระหว่างที่เราจอดนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องล็อกรถนะครับเพื่อประหยัดไฟแบตเตอรี่เหลืออยู่ 51% เราขับมาแล้ว 405.5 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 94.6 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรใช้ไฟไปแล้วทั้งหมด 38.3 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับตอนนี้เนี่ยยังบอกว่าไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือแค่ 2% นะครับแล้วก็มีคำแนะนำให้ใช้ความเร็วต่ำกว่า 87 ซึ่งผมใช้ความเร็วอยู่ในช่วง 75-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับคือผมเปิดตัวแอปนี้มาด้วยนะช่วงที่เราขับอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการขับขึ้นเนินอยู่ด้วยนะครับตั้งแต่ทับสแกมาตรงจุดนี้นะครับจุดที่แวะพักเนี่ยขับขึ้นเนินมาเรื่อยๆลงแล้วก็ขึ้นมันทำให้กินไฟเพิ่มนะครับผมเลยต้องลดความเร็วลงเหลือ75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยอาจจะต้องขับอยู่ในช่วง 75-80 แถวๆนี้นะครับสลับกันไปอย่างที่บอกเลยนะครับเส้นทางนี้เนี่ยยังไม่ชำนาญถ้าจะต้องขับแบบประหยัดพลังงานนะครับเดี๋ยวแวะไปกินข้าวก่อนตอนนี้5 โมง 32 นาทีนะครับเดี๋ยวดูว่าใช้เวลาแวะจุดนี้กี่นาทีตอนนี้เนี่ยจะไปถึงภูเก็ต5 ทุ่ม 42 นาทีแล้วนะครับ5 โมง 49 นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ 15-16 นาทีเลยนะครับกว่าจะแวะกินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำเสร็จนี่เท่ากับว่าถ้าเราไปแวะกินข้าวที่กาลาดคาเฟ่แบตก็น่าจะเหลือสักประมาณ 50% นะครับครึ่งทางพอดีตรงจุดนี้นะครับพอขับเข้าเขตชุมพรมาแล้วเนี่ยผ่านบริเวณที่เป็นด่านแยกตรงนี้เนี่ยกาลาดคาเฟ่อยู่ตรงข้ามนี้เองนะครับแล้วก็ขับเลยไปสักน่าจะไม่เกิน2 กิโลเมตรนะก็จะมีจุดกลับรถนะครับพอชาร์จเสร็จออกมาเนี่ยจุดกลับรถก็อยู่ไม่ไกลเดี๋ยวผมเลี้ยวไปเช็คอินที่กาลาดคาเฟ่นิดนึงแล้วกันครับเราจะใช้ความเร็วอยู่สักประมาณ 60-70 เนื่องจากเป็นการขับออกนอกเส้นทางนิดนึงนะครับก็ใช้ความเร็วต่ำลงหน่อยนี่ยังดูแล้วยังต้องลุ้นว่าจะขับไปถึงอยู่หรือเปล่ายังพาออกนอกเส้นทางด้วยนะครับสำหรับเส้นทางขับลงภาคใต้เนี่ยค่อนข้างสะดวกสำหรับ Tesla เลยนะครับที่เพชรบุรีก็มี Supercharger ที่ชุมพรก็มีสุราษฎร์ธานีก็มีแล้วก็ที่หาดใหญ่นะครับแล้วอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวก็มีที่นครศรีธรรมราชภูเก็ตก็มีเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวทางเหนือนะครับนครสวรรค์แล้วก็ตากก็จะมีSupercharger ภายในสิ้นปีนี้นะครับก็เรียกว่าทางเส้นภาคเหนือและใต้เนี่ยสะดวกสำหรับการใช้งาน Tesla แล้วนะครับแบตยังเหลืออยู่ 51% นะครับเนี่ยเราขับรถกลับมานิดเดียวถึง Supercharger แล้วนะครับที่นี่มี AC ชาร์จด้วยนะครับของ Tesla ชาร์จฟรีนะถ้าเราอยู่แถวนี้นะครับก็มาเสียบชาร์จฟรีได้เลย
มาถึงกาลาดคาเฟ่ Tesla Supercharger ที่ชุมพรเนี่ยแบตเตอรี่ยังเหลือ 51% เลยนะครับแล้วก็ระยะทางทั้งหมด409กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 94.6 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับเราแวะเข้ามาแค่เช็คอินแล้วก็เดี๋ยวขับกลับไปต่อนะครับนี่ขนาดว่าจะไปถึงดึกมากๆแล้วยังพากลับรถมาจุดนี้นะครับเวลาที่จะไปถึงปลายทางเนี่ยตอนนี้บอกว่าเที่ยงคืน10 นาทีแล้วนะครับแล้วก็สำหรับจุดนี้นะครับถ้าเรามาถึงดึกๆเนี่ยห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับเดินอ้อมหลังร้านมาที่จุดนี้ขับรถกลับออกมานิดเดียวนะครับก็ถึงจุดกลับรถตรงนี้ละตอนที่เราขับออกมาจากร้านน่ะมันจะมีแยกพอดีนะครับตรงนั้นเอาไว้สำหรับเลี้ยวนะครับไม่สามารถกลับรถได้ให้เลยมาอีกนิดนึงแบตเตอรี่ลดเหลือ 50% เลยนะครับตอนนี้จากจุดนี้ไปเดี๋ยวผมจะใช้ความเร็วสักประมาณ75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยมันได้เพิ่มกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มความเร็วนะครับต้องเผื่อไว้สำหรับช่วงปลายทางนะถ้าแบตเหลือน้อยแล้วเราไปประหยัดช่วงหลังเนี่ยมันจะลำบากกว่านะครับก็ประหยัดไปตั้งแต่เนิ่นๆแล้วถ้าช่วงท้ายเนี่ยแบตเหลือเยอะเราค่อยขับเร็วขึ้นนะครับขับมาแล้ว512กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 39% นะครับแล้วก็จากแผนที่เดี๋ยวเราใกล้จะเจอฝนแล้วนะครับช่วงเข้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วเดี๋ยวก็จะเลี้ยวไปทางภูเก็ตนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ที่ประเมินไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็เหลือ 1% เดี๋ยวก็เหลือ 2% นะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยผมต้องลดลงมาอยู่ประมาณ 70-75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือช่วงแรกเนี่ยเราใช้ความเร็วประมาณ 85-90 นะครับจะอยู่ประมาณ 85 นี่แหละผมว่าถ้าขับ 80 ตั้งแต่แรกน่ะมันน่าจะโอเคนะพอเราใช้ความเร็วสูงช่วงต้นนะครับช่วงปลายเนี่ยต้องลดความเร็วลงละยังเหลืออีกตั้ง300 กิโลเมตรนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับช่วงตรงนี้แหละที่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะชันขนาดไหนนะครับตลอดทางที่ขับมาเนี่ยมันเป็นขึ้นเนินลงเนินสลับกันมาเรื่อยๆนะครับผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก240กิโลกรัมช่วงที่ขึ้นเนินน่ะมันก็เลยกินไฟมากสักหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นทางราบไปเรื่อยๆเนี่ยแบบนี้เนี่ยมันจะประหยัดนะครับคือถึงแม้จะบรรทุกน้ำหนักมาถ้ามันไม่ได้เร่งบ่อยๆเนี่ยการกินไฟมันก็ไม่ได้ต่างกันกับเวลาขับคนเดียวนะครับแต่ถ้าไปเจอเนินบ่อยๆแบบนี้นะครับบรรทุกน้ำหนักมาเนี่ยทำให้กินไฟเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการจำลองแบบเหมือนนั่งกันมาเต็มคันนะครับระหว่างที่พูดเนี่ยก็ขับเร็วขึ้นนะครับผมต้องพยายามให้มันอยู่สัก75ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่ถึงเอานะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นจุดที่ถนนมืดนะครับเนี่ยไฟสูง Matrix Light เนี่ยทำงานขึ้นมานะครับส่องสว่างดีเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีรถอยู่ด้านหน้าเขาก็สามารถแหวกหลบได้รวมถึงตอนนี้เนี่ยที่มีรถสวนมาฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็ไม่ส่องออกไปทางด้านข้างนะก็ส่องไปแต่ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเนี่ยส่องป้ายจราจรให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้นแล้วเดี๋ยวขับได้ระยะทาง600 กิโลเมตรกลับมาดูกันอีกทีนะครับว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ขับมาได้600 กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 28%แล้วก็ความเร็วที่ใช้นะครับตั้งแต่กิโลเมตรที่ประมาณ550เป็นต้นมาเนี่ยใช้ความเร็วอยู่ประมาณ70-75นะครับไม่เกินนี้จะอยู่ประมาณ70เป็นส่วนใหญ่เพื่อให้ไปถึงที่ภูเก็ตให้ได้นะครับยังเหลือช่วงที่ต้องผ่านบริเวณช่วงนี้ผมว่าน่าจะเป็นช่วงขึ้นเนินขึ้นเขาเยอะเหมือนกันแล้วก็ตั้งแต่เข้าสุราษฎร์มานะครับถนนเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงมาตลอดเลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องปรับความเร็วลงมานะครับคือต้องพยายามประหยัดพลังงานไว้ก่อนนะถ้ามันเหลือเยอะตอนสุดท้ายเราค่อยเพิ่มความเร็วนะครับตอนนี้เนี่ยระยะทางที่ต้องขับไปอีก231กิโลเมตรกับแบตเตอรี่ 28% เนี่ยมันก็ลุ้นพอสมควรเหมือนกันนะครับกระจกด้านหน้าที่เห็นเป็นแบบเปื้อนๆแบบนี้เพราะว่าที่ปัดน้ำฝนมันทำงานเองนะครับบางช่วงก็เปิดทำงานขึ้นมาแล้วผมก็งงว่าผมกดปิดไปแล้วทำไมมันเปิดกลับมาเป็นอัตโนมัติอีกทีนะครับก็คือเป็นอย่างนี้ครับถ้าเราปิดไว้แล้วเนี่ยแล้วเรากด activate autopilot นะครับปุ๊บมันจะเปลี่ยนมาเป็นอัตโนมัติให้เองนะครับเมื่อเราเปิด autopilot ผมก็แปลกใจว่าปิดไปแล้วทำไมมันยังเปิดขึ้นมานะครับพอเปิดไว้เนี่ยมันจะมีบางช่วงถึงแม้จะไม่มีหยดน้ำนะครับที่ปัดน้ำฝนก็ปัดขึ้นมาเองแล้วผมก็ไม่ได้แวะเช็ดกระจกด้านหน้านะครับ
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเจอฝนมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับกลายเป็นว่ายังไม่เจอฝนนะครับก็ถือว่าโชคดีอยู่นะคือถ้าขับบนถนนเปียกเนี่ยมันก็จะเปลืองพลังงานขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเทียบกันก็เหมือนกับเราวิ่งบนถนนแห้งกับเราใส่รองเท้าวิ่งบนถนนเปียกนะครับมันจะเหนื่อยกว่าก็เหมือนกันรถถ้าวิ่งบนถนนที่เปียกนะครับมันก็จะกินพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้เป็น Tesla Supercharger ที่สุราษฎร์ธานีนะครับอยู่ใน Meet Cafe จุดนี้เนี่ยถ้าเราจะเลี้ยวออกไปต้องเลี้ยวตั้งแต่ก่อนขึ้นสะพานนะครับแล้วก็จะเลี้ยวออกไปกลับรถนิดนึงถึงจะเข้าไปชาร์จได้นะครับพอชาร์จเสร็จแล้วก็จะขับออกมาตรงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 24% นะครับกับระยะทางที่วิ่งมา633กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 93.9 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับเหลือระยะทางที่เราจะต้องขับไปอีก200กิโลเมตรนะครับจากจุดนี้กับแบตเตอรี่ที่เหลือ 24% ตอนนี้เวลาที่จะไปถึงเนี่ยบอกว่าถึงเที่ยงคืน42นาทีนะครับจุดที่นำทางไปเนี่ยมันเป็น Tesla Supercharger ที่อยู่ในภูเก็ตนะครับจริงๆแล้วเราก็จะถึงภูเก็ตก่อนหน้านั้นอีกนะเพราะว่า Supercharger เนี่ยต้องขับลงไปสักประมาณกลางๆแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะยังพอได้ลุ้นนะครับถ้าสมมุติว่ามันขับไปไม่ถึงซูเปอร์ชาร์จจริงๆเนี่ยก็อาจจะลุ้นว่าขับข้ามไปถึงที่ภูเก็ตนะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับยังเหลืออีกตั้ง200กิโลเมตรต้องใช้ความเร็วอยู่ประมาณ70กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับน่าจะไปถึงได้ไม่ยากมากรอผ่านช่วงนี้ให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างทางจากสุราษฎร์ไปภูเก็ตนะครับแล้วก็พอเราเลี้ยวเข้ามาเส้นนี้เนี่ยมันก็เป็นทั้งขึ้นลงเนินนะครับแล้วก็โค้งไปมาเยอะเลยความเร็วนี่ผมต้องพยายามควบคุมให้ดีนะครับนี่เลี้ยวเข้ามาได้แค่นิดเดียวเองนะยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับประเมินว่าไปถึงปลายทางแบตจะเหลือแค่ 1% แล้วเนี่ยยังเป็นการขึ้นเนินอยู่นะครับช่วงนี้มันจะถึงไหมเนี่ย ได้ลุ้นจริงๆนะครับน่าจะไปถึงสักตีหนึ่งได้หรือเปล่าตอนนี้บอกว่าเที่ยงคืน43นะครับแต่อีก170โลเนี่ยก็เผื่อแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็อาจจะต้องมีการลดความเร็วอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้แบตกลับขึ้นมาที่ 2% นะครับแล้วก็ผมก็ขับเร็วขึ้นมาด้วยเอาสัก70นะครับกำลังดีเมื่อกี้ขับเกือบ80อีกแล้วนะประมาณไม่เกิน75ครับสลับไปมาอาจจะ72 73ดูตามสภาพเส้นทางไปก่อนนะครับขับมาได้706กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 15% และเราต้องขับอีก128กิโลเมตรบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นทางโค้งไปมาอยู่นะครับแล้วก็บางช่วงเนี่ยไม่มีไฟถนนเลยนะไฟที่เป็น Matrix Light เนี่ยทำงานได้ดีเลยนะครับเวลาที่มีรถสวนมาเนี่ยก็ดับลงเฉพาะจุดรวมถึงความสว่างเนี่ยดีมากเลยนะครับพออัดวิดีโอทีไรแล้วเดี๋ยวแบตเตอรี่ก็ลดลงเหลือ 1% นะครับอันนี้หมายถึงแบตเตอรี่ที่จะไปถึงปลายทางนะครับการจัดการพลังงานถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับขับในเส้นทางนี้เนี่ยมันเป็นขึ้นลงเนินโค้งไปมาอยู่เรื่อยๆตอนแรกผมกลัวว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะลดไปมากกว่านี้นะแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ลุ้นได้อยู่นะครับถึงปลายทางแบตเหลือ 1% บางช่วงที่ถนนไม่ดีเนี่ยก็อาจจะใช้ความเร็วต่ำลงมาสักนิดนึงแต่ถ้าถนนเรียบดีแบบนี้ก็ขับสักประมาณ70ก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับยังเหลืออีก127กิโลเมตรเลยทีเดียวลมยางที่เติมมาประมาณ46 psi นี้นะครับก็ถ้าเป็นช่วงถนนแบบนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับนุ่มแน่นอยู่นะนอกจากว่าเจอช่วงถนนที่มันขรุขระเยอะๆนะแบบนั้นอาจจะรู้สึกว่ามันสะเทือนเข้ามาสักหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถึงแม้เติมลมยางมาเยอะก็โอเคนะครับสเปคเนี่ยเขาแนะนำไว้ที่42 psi อันนั้นแบบไม่ได้บรรทุกหนักนะครับอันนี้เราบรรทุกหนักมาด้วยก็เลยเติมลมยางให้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ระหว่างที่ขับมาเนี่ยบางช่วงผมก็ยังเปิดฟังเพลงสลับกันไปนะครับส่วนแอร์ก็ปรับไว้ที่22องศาตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ26นะครับก่อนหน้านี้ถ้าปรับไว้23รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเย็นสักเท่าไหร่เพราะว่าอากาศภายนอกเย็นนะเลยต้องปรับอุณหภูมิภายในรถเนี่ยต่ำลงมาเหลือ22นะครับวันนี้ที่ขับมาก็ปรับอยู่ประมาณ22-23องศาแบบนี้นะครับส่วนลมเย็นที่เบาะเนี่ยผมก็เปิดไว้ที่ระดับ2แทบจะตลอดทางเลยนะครับตอนนี้ขับมาได้720กิโลเมตรนะครับ
แบตเตอรี่เหลือ 13% แต่ว่าที่คาดการเมื่อถึงปลายทางเนี่ยโชว์เป็น 0% แล้วนะครับตรงคำแนะนำเนี่ยก็ยังขึ้นบอกนะครับว่าให้ขับต่ำกว่า84กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะได้ไปถึงแล้วแบตเหลือมากกว่า 1% แต่ตอนนี้เนี่ยผมใช้ความเร็วอยู่ที่60แล้วนะครับคือมันเป็นทางขึ้นลงเนินแบบนี้ตลอดทางเลยนะครับระหว่างทางตรงนี้เนี่ยและมาดูที่กราฟพลังงานตรงนี้นะครับสำหรับ15กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยการใช้พลังงานมันเพิ่มขึ้นเป็น117วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเลยนะครับช่วงที่เราขับก่อนหน้านี้เนี่ยตอนประหยัดมันอยู่ประมาณ90กว่าแล้วตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็นขนาดนี้ละสำหรับแบตเตอรี่ที่เหลือนะครับเขาบอกว่าจะวิ่งได้อีกประมาณ94กิโลเมตรถ้ายังกินพลังงานอยู่ที่ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยระยะทางที่เราต้องขับไปอีกมันอีก113กิโลเมตรมันก็เลยขึ้นเป็น 0% นะครับก็ต้องดูว่าหลังจากพ้นบริเวณนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นทางราบให้ได้ขับบ้างหรือเปล่านะครับแล้วก็150กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันยังอยู่ประมาณ97วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับถ้าหลังจากนี้มันเป็นทางราบและสามารถวิ่งให้ค่าเฉลี่ยมันลงมา96วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรได้เนี่ยก็น่าจะวิ่งไปถึงได้นะครับตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมมันยังอยู่ที่94.8วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแต่ว่าผมดูแค่15กิโลเมตรที่ผ่านมาที่มันเป็นทางขึ้นลงเนินแบบนี้เรื่อยๆนะครับมันทำให้การใช้พลังงานมากขึ้นเลยต้องลดความเร็วลงมานะครับเพื่อที่จะให้ไปถึงได้นี่นะครับบอกว่าแบตเตอรี่จะเหลือ 0% นะตอนนี้เข้าเขตจังหวัดพังงาแล้วนะครับ725กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 13% แล้วก็การใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น121วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับในช่วง15กิโลเมตรที่ผ่านมาตอนนี้ดีหน่อยนะครับเป็นการขับลงเนินมาในระยะหนึ่งละเนี่ยดูกราฟตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างใช้พลังงานเยอะนะในช่วงนี้นะครับที่เป็นการขับขึ้นลงเนินสลับกันไปมาเรื่อยๆหลังจากที่ผมบอกว่าต้องลดความเร็วลงเหลือ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ขับอยู่สักประมาณ10กิโลเมตรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางลงเนินมาเรื่อยๆเลยก็โอเคละตอนนี้ก็กลับมาใช้ความเร็วอยู่ประมาณ65-70กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ที่จะถึงปลายทางเนี่ยยังบอกว่า 0% อยู่นะครับตอนนี้ขับมาได้750กิโลเมตรแล้วนะครับและแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออีก 10% เลยทีเดียวระยะทางที่ขับมาตอนนี้เนี่ยเท่ากับสเปคที่เคลม750กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP เลยนะครับซึ่งช่วงหลังเนี่ยเราขับต่ำกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับมันเลยทำให้ขับได้ระยะมากกว่าที่เคลมแต่วันนี้เราก็บรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก240กิโลกรัมนะครับแล้วก็เส้นทางที่ขับเนี่ยขึ้นลงเนินมาตลอดทางเลยนะครับตั้งแต่หัวหินบางสะพานนะครับสุราษฎร์ธานีพังงานะครับที่ขับผ่านอยู่ตอนนี้เนี่ยขึ้นลงเนินมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นการขับลงเนินแบบยาวๆนะครับไปเรื่อยๆความเร็วที่ใช้ผมจะพยายามให้อยู่สัก65กิโลเมตรต่อชั่วโมงดีกว่าเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับเหลืออีก83กิโลเมตรและตอนนี้ยังบอกว่าไปถึงปลายทางแบตเตอรี่จะเหลือ 0% นะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราขับมาได้800กิโลเมตรพอดีเลยนะครับมาถึงด่านชั่งน้ำหนักอีกแค่ไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงภูเก็ตแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 4% แล้วก็เรามาดูน้ำหนักทั้งหมดนะครับ2,080กิโลกรัมนะครับรวมที่บรรทุกมาอีก240กิโลกรัมมา800กิโลเมตรที่ด่านชั่งน้ำหนักพอดีเลยนะครับได้สถิติใหม่เรียบร้อยนะครับ800กิโลเมตรโดยไม่ต้องแวะชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่เรายังเหลือ 4% นะครับภูเก็ตเนี่ยถึงแน่ๆนะครับส่วนซุปเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยก็ยังลุ้นกันต่อเพราะว่าบอกว่าถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 0% นะครับต้องขับอีกทั้งหมด33กิโลเมตรกับแบตเตอรี่ 4% ถ้าเราใช้ความเร็วแบบไม่เกิน70กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันก็วิ่งได้ประมาณ8กิโลเมตรเลยนะครับก็น่าจะพอดีกันเป๊ะเลยและเมื่อแบตเหลือ 0% นะครับมันจะยังมีบัฟเฟอร์อีกประมาณ 3-4
กิโลวัตต์อเวอร์นะครับถ้าคิดเป็นแบตเตอรี่ก็อาจจะประมาณสักไม่เกิน 5% นะครับก็คือให้ติดลบได้เต็มที่ไม่เกินลบ 5% แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับการขับให้แบตเตอรี่เหลือน้อยแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวได้นะครับก็ถ้าไม่ใช่เหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องขับให้แบตมันต่ำกว่า 10% นะครับยิ่งเป็นแบตเตอรี่ NMC ด้วยถ้าขับให้แบตเตอรี่เหลือน้อยบ่อยๆแบบนี้เนี่ยมันก็จะเสื่อมได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบประสิทธิภาพของคันนี้ให้ดูนะครับเอาแบบเต็มที่เลยเราก็ขับจนเหลือ 0% ให้ดูนะครับคิดว่ามันเหลือ0แน่ๆแหละระหว่างที่พูดนี้ผมจะขับความเร็วสูงขึ้นมาทุกทีเลยนะครับเพราะว่าพูดไปแล้วก็มองด้านหน้าไปต้องคอยไม่ให้ความเร็วมันเกินสัก65นะตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานเพื่อไปฝั่งภูเก็ตแล้วนะครับเที่ยงคืน23นาทีใช้เวลามาแล้ว13ชั่วโมง23นาทีนะครับกับระยะทาง 804.8 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 94.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับและเรามาถึงที่ภูเก็ตแล้วนะครับที่เหลือหลังจากนี้เนี่ยเป็นการขับให้ไปถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์นะครับตรงจุดนี้เรากำลังจะขับผ่านด่านตรวจนะครับเที่ยงคืน26นาทีก็ประมาณ13ชั่วโมงครึ่งนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยจะใช้ความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับต้องขับไปอีก27กิโลเมตรเพื่อไปถึงที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่โรบินสันนะครับก็ไม่ต้องใช้ความเร็วสูงแล้วยังไงเราก็มาถึงแล้วเอาให้ไปถึงซูเปอร์ชาร์จแบบพอดีดีกว่านะครับถ้าใช้ความเร็วสูงขึ้นมากว่านี้เนี่ยมันอาจจะต้องลุ้นเกินไปกว่านี้นะครับนี่ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วมาถึงโรบินสันแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 1% ระยะทาง835กิโลเมตรนะครับนี่ลุ้นมากเลยนะอย่างน้อยก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับแต่ว่ามันขับยังไงต่อตามทางนี้ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจอีก300เมตรนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะช่วง5กิโลเมตรสุดท้ายนี้ผมปิดแอร์มาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยกะว่าจะไม่ปิดแอร์แต่กลัวพลาดนะครับมองเห็นไฟสีแดงๆแล้วครับซูเปอร์ชาร์เจอร์เปิดแอร์กลับมาให้ได้เย็นก่อนถึงจุดชาร์จสักหน่อยนะครับผมขับถูกทางหรือเปล่าเนี่ยซูเปอร์ชาร์จอยู่นี่นะครับมันต้องวนทางนู้นก่อนเราทางวนเขาปิดนะครับงั้นก็ขับสวนตรงนี้ได้แหละตอนนี้เป็นเวลาปิดแล้วนะครับในที่สุดก็มาถึงนะโอ้โหเหลือ 0% พอดีเลยนะครับบนหน้าจอเป๊ะเลยโอ้โหตรงนี้ต้องระวังนะมีเขาเอาเป็นที่กั้นมากั้นไว้นะครับแล้วเราแต่มันต้องขับเข้ามาทางนี้ทางเดียวแหละต้องสวนเข้ามาเพราะว่าเขาเอามันเป็นเหมือนโซ่นะครับน่าจะเป็นโซ่พลาสติกหรือเปล่าไม่แน่ใจมาล้อมไว้ให้ขับมาแค่ซูเปอร์ชาร์จนี้เลยนะครับถ้าเมื่อกี้ผมไปวนตรงนั้นมันก็วนไม่ได้ถ้ามาหลังเวลาห้างปิดแบบนี้ก็ต้องขับสวนเข้ามานะครับช่องนี้แล้วกันตอนแรกผมว่าจะไปจอดชิดตรงนู้นนะมาถึงแล้วก็สบายใจแล้วครับใช้ระบบช่วยจอดอีกสักนิดนึงไหมระบบช่วยจอดหายไปแล้วนะเพราะว่าเราถอยมาแล้วนะครับใช้ระบบช่วยจอดด้วยช่วงสุดท้ายนะครับน่าจะกดใช้ไปตั้งแต่แรกแล้วเรียบร้อยนะครับ835.6 กิโลเมตรใช้ไฟไป 78.3 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 0% พอดีนะครับใช้เวลาขับไปทั้งหมด14ชั่วโมง6นาทีเราออกเดินทางตอน11โมงตรงเป๊ะเลยนะครับตอนที่ขับออกมาระยะทาง835.6 กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 78.4 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 93.8 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตร
แบตเตอรี่เหลือ 0% พอดีเป๊ะตอนที่เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับแล้วก็มาดูกราฟพลังงานตรงนี้เขาบอกว่าเราจะวิ่งได้อีก 4-5 กิโลเมตรด้วยนะครับช่วงท้ายๆเนี่ยใช้ความเร็ว 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 70.7 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็150 กิโลเมตรสุดท้าย 91.2 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับอันนี้ใช้ความเร็วอยู่ในช่วงไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในช่วงประมาณสัก 100 กิโลเมตรสุดท้ายนะส่วน 300 กิโลเมตรสุดท้ายอยู่ 93.2 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่กราฟตรงนี้ใช้ไป 99.1% นะครับใช้กับการขับขี่ไป 78.2% แล้วก็ประหยัดกว่าที่เขาคาดคะเนไว้ถึง 33.3% เลยทีเดียวที่เหลือก็ใช้กับแอร์ไป 13.5% นะครับอื่นๆ 7.2% แล้วก็ช่วงจอดเนี่ยผมดับเครื่องตลอดทันทีนะครับปิดเซนทรีไว้ก็ใช้ไปแค่ 0% นะครับสำหรับเวลาที่จอดโอเคนะครับ complete สำหรับภารกิจนี้นะครับ800 กว่ากิโลเมตรจากกรุงเทพถึงภูเก็ตชาร์จได้แล้วนะครับกำลังไฟเข้า251กิโลวัตต์ตั้งแต่แบตเตอรี่ 0% เลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมมัวแต่ถ่ายรูปแล้วก็เก็บข้อมูลอยู่นะมันเลยเป็น1:17 นาทีแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มเนี่ยผมได้ปรึกษากับคุณตามนะครับเรื่องปริมาณแบตที่เราจะใช้ได้ทั้งหมดแล้วก็สำหรับเส้นทางที่จะขับมาถึงภูเก็ตนี้นะครับว่ามีความเป็นไปได้หรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ถ่ายเก็บข้อมูลตรงจุดนี้ไว้ส่งให้คุณตามนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับว่าเราจะรับ250กิโลวัตต์เนี่ยได้จนถึงแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมชาร์จไว้แค่นิดหน่อยพอที่จะขับไปที่โรงแรมได้ก็พอแล้วนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะ 100% เราขับได้835กิโลเมตรแปลว่า 1% เนี่ยวิ่งได้8กิโลเมตรใช้เวลาชาร์จมาแป๊บเดียวนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 6% ละก็เดี๋ยวพอมันเป็น 10% เนี่ยเท่ากับว่าวิ่งได้80กิโลเมตรแล้วนะครับ251กิโลวัตต์ยาวๆนะครับเราก็ไม่มีการพรีฮีทแบตเตอรี่นะครับคือรถเขารู้นะว่าแบตเตอรี่มันเหลือน้อยถ้าเขายังไปอุ่นแบตเตอรี่มันก็จะใช้ไฟเยอะขึ้นนะครับปกติแล้วเวลาเรากดนำทางมาจุดชาร์จซูเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยมันจะมีการอุ่นแบตหรือว่าระบายความร้อนให้กับแบตนะครับแต่นี้อุณหภูมิมันอาจจะโอเคพอดีก็ได้นะเลยไม่ต้องอุ่นด้วยแล้วก็อุณหภูมิภายนอกตอนนี้26องศานะครับเรารับ250กิโลวัตต์มาจนถึงแบตเตอรี่จะ 10% แล้วนะครับใช้เวลามาน่าจะประมาณ 2-3 นาทีนะคือเสียงผมตอนนี้มันก็ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นวัตต์ 20% แล้วนะครับกำลังไฟลดเหลือ197กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จมาไม่ถึง5นาทีเราขับต่อได้160กิโลเมตรแล้วนะครับถ้าขับจนแบตเตอรี่เหลือ 0% เหมือนเดิมนะใช้เวลาชาร์จไปประมาณ9นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 0-30% ผมพอแค่ 30% นี้ก่อนนะครับภารกิจสำเร็จนะครับจากกรุงเทพถึงภูเก็ตไม่ต้องแวะชาร์จกับ Tesla Model 3 Long Range Rear Wheel Drive คันนี้ถึงแม้ในช่วงท้ายนะครับที่ผมจะลดความเร็วลงเรื่อยๆแต่วันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมแล้วเส้นทางมันเป็นแบบขึ้นเนินขึ้นลงตลอดทางเลยนะครับไม่ง่ายเลยสำหรับเส้นทางกรุงเทพถึงภูเก็ตนะครับมันไม่ได้เป็นแบบทางราบเลยนะทั้งแถวหัวหินทั้งบางสะพานทับสแกนะครับถึงสุราษฎร์เนี่ยก็เป็นทางขึ้นลงเนินแบบสูงเลยนะครับรวมถึงตั้งแต่สุราษฎร์ถึงภูเก็ตนี้ทางนี้สุดยอดมากเลยถึงต้องลดความเร็วลงเหลือประมาณ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับช่วงก่อนถึงภูเก็ตเนี่ยก็ประมาณ60-65นะครับพอเข้าภูเก็ตมาแล้ว40กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะทางประมาณ30กิโลเมตรสุดท้ายให้ขับมาถึงที่นี่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสรุปกันต่อนะวันนี้ก็1:30แล้วนะครับตอนนี้นี่คือสภาพเป็นหวัดอยู่ด้วยวันนี้เดี๋ยวชาร์จไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็กลับไปนอนก่อนนะครับขับมา14ชั่วโมงเต็มเลยถ่ายให้ดูรอบๆซูเปอร์ชาร์เจอร์นะครับมีทั้งหมด4หัวชาร์จอันนี้เป็นที่โรบินสันนะครับบริเวณลานจอดรถอยู่ติดกับถนนเลยนะแ
แต่ถ้าเรามาช่วงกลางคืนแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเข้าจากทางด้านนู้นนะครับทางด้านนี้เขาปิดประตูไว้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเซเว่นนะครับช่วงกลางคืนแบบนี้ตอนแรกที่ผมดูในแผนที่มาก็สงสัยอยู่ว่ามันเข้าทางนี้ไม่ได้เหรอเพราะมันใกล้มากผมพยายามหาทางที่ใกล้นะครับแต่ถ้าเราขับไปทางนู้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถเลี้ยวเข้ามาได้นะครับต้องไปกลับรถไกลเส้นที่เราวิ่งมาจากทางหลักที่เข้าภูเก็ตมาเนี่ยมันมาถึงตรงจุดนี้ก็จะเป็นวงเวียนพอดีนะครับเราวนวงเวียนตรงนี้แล้วก็ไปเข้าทางด้านหน้าทางนู้นน่าจะเรียกว่าด้านหน้านะแล้วก็ขับเข้ามาที่จุดนี้นะครับที่ผมถ่ายให้ดูช่วงที่ขับเข้ามานะครับก่อนจะกลับไปที่พักนะครับผมถ่ายให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงก็คือปูนที่เราบรรทุกมานะครับถ่ายให้เห็นก่อนอยู่ตรงนี้2ถุงนะครับแล้วก็ที่ตรงกลางเนี่ยทั้งหมด4ถุงนะครับผมเอาผ้าเนี่ยมาคลุมไว้เพราะมันเป็นพลาสติกแล้วมันชิดกันแน่นแบบนี้เวลาที่ขับรถมันจะถูกันไปมาเลยเอาผ้าเนี่ยมาคลุมไว้นะครับด้านใต้ก็จะเป็นตรงนี้ปูนทั้งหมด4ถุงอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ที่ด้านท้ายเรามาดูด้านท้ายนะต้องเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยจริงๆนะที่ไปแวะชั่งน้ำหนักนะครับ 2,080 กิโลกรัมอยู่ด้านท้ายเนี่ยทั้งหมด6ถุงนะครับนี่ก็เอาผ้ามาคลุมไว้อยู่สภาพดีเลยนะครับวันนี้เพราะว่าเราใช้ความเร็วไม่สูงนะวางไว้แบบไหนก็อยู่แบบนั้นนะทุกครั้งถ้าขับเร็วๆเนี่ยมันต้องสไลด์มาแล้วก็ด้านใต้นะครับนี่ด้านใต้ใส่กระเป๋าเสื้อผ้ามานะครับเคบินไซส์เก็บไว้ด้านล่างได้เลยถึงแม้จะเป็นโมเดล3เนี่ยยังสามารถเอากระเป๋าเคบินไซส์เก็บลงไปด้านล่างได้เลยนะครับตี 1:40นะครับเรามาถึงตั้งแต่ตี 1:10 นาทีถ่ายข้อมูลการเดินทางนะครับแล้วก็ถ่ายรูปรอบคันกว่าจะได้ขับออกจากจุดนี้ก็ครึ่งชั่วโมงพอดีรวมที่ชาร์จไปด้วยประมาณ 9-10 นาทีนะครับแล้วก็ขับไปที่พักอีกประมาณ8นาทีสำหรับค่าชาร์จนะครับเราวิ่งจนแบตหมดเกลี้ยงขนาดนี้เนี่ยแล้วก็ปริมาณไฟที่ใช้ที่โชว์ไปเนี่ย78กิโลวัตต์อเวอร์นะครับผมคำนวณแบบคร่าวๆให้เลยนะสมมุติว่าเราชาร์จแล้วรวมลอสเข้าไปอีกคำนวณสัก90กิโลวัตต์อเวอร์ก็ได้นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าคำนวณที่90แล้วคูณกับค่าชาร์จหน่วยละ 7.76 บาทนะครับมันก็จะอยู่แค่ประมาณ 7-800เอาแบบมากเลยนะจริงๆมันไม่ถึง800หรอกคือแล้วเราขับมาได้800กิโลเมตรนะครับก็แปลว่าค่าเดินทางเนี่ยกิโลเมตรละไม่ถึงบาทนะครับนี่คำนวณเป็นเรทชาร์จของซูเปอร์ชาร์เจอร์ด้วยนะถ้าออกจากที่กรุงเทพแล้วชาร์จบ้านนะก็ถูกกว่านี้อีกนะครับก็อาจจะถูกลงไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะนี่ขนาดว่าคำนวณแบบซูเปอร์ชาร์จแล้วก็ยังไม่ถึงบาทถ้าคำนวณเรทชาร์จที่บ้านยิ่งถูกเข้าไปอีกนะครับก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเรื่องซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยคือมันทำให้การทำชาเลนจ์แบบนี้เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นที่ผมกดนำทางแล้วดูไว้ตลอดนะครับมันเป็นการคำนวณเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แบบไดนามิกคือพอผมเห็นว่าแบตเตอรี่ถึงปลายทางมันจะเหลือแค่ 2% ผมก็แค่ลดความเร็วลงขับมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำต่างๆนะครับว่าให้ขับความเร็วต่ำกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ความเร็วที่เขาแนะนำเนี่ยมันก็ยังดูเยอะเกินไปนะเพราะว่าผมขับต่ำกว่าความเร็วที่เขาแนะนำค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะส่วนหนึ่งผมว่าเขาก็ไม่รู้แหละว่ามีน้ำหนักบรรทุกมาอีก240กิโลกรัมนะครับมันกินไฟมากกว่าการขับแบบคนเดียวนะครับรวมถึงที่ได้กดนำทางก่อนออกเดินทางเนี่ยบอกว่ามาถึงปลายทางแบตเตอรี่จะเหลือประมาณ 14% นะครับเจอรถติดอีกคือผมว่าถ้าขับคนเดียวแล้วใช้ความเร็วสักประมาณ80ตั้งแต่เริ่มนะครับขับมายาวๆแล้วค่อยๆลดความเร็วเหมือนวันนี้เนี่ยแบตเตอรี่อาจจะไม่เหลือ 0% ก็ได้นะเพราะไม่มีน้ำหนักบรรทุกมานะครับมันเจอทางชันทางเนินเยอะมากเลยนะครับกรุงเทพมาถึงภูเก็ตแล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เรากดดูพยากรณ์อากาศเนี่ยมันจะเจอฝนนะกลายเป็นว่าตลอดทางที่ขับมาเนี่ยไม่เจอฝนเลยนะครับได้ขับถนนแห้งแบบตลอดทางเลยอีก5นาทีก็ถึงที่พักแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับผมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยพาลุ้นกันมาตลอดทางก็ทำได้สำเร็จนะครับสำหรับ
การไม่แวะชาร์จระหว่างทางจากกรุงเทพถึงภูเก็ตวันนี้เนี่ยจะพาเดินทางจากภูเก็ตนะครับที่โรบินสันภูเก็ตชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% เดินทางกลับขึ้นไปชุมพรผ่านเส้นทางเขาหลักระนองนะครับระยะทางประมาณ400กว่ากิโลเมตรจากซุปเปอร์ชาร์จที่โรบินสันภูเก็ตไปถึง Tesla Supercharger ที่กาลาดคาเฟ่ชุมพรนะครับเรามาดูการเดินทางด้วยความเร็วปกติแล้วก็เส้นทางนี้เนี่ยเป็นทางโค้งขึ้นเขาก็เยอะดูว่าขับจากนี่ไปถึงซูเปอร์ชาร์จชุมพรแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับตอนนี้กดนำทางไปที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์ชุมพรเนี่ยบอกว่าแบตจะเหลือ 41% แต่ว่าเขาพาขับไปทางสุราษฎร์นะครับเราจะไปทางพังงาตอนนี้เนี่ยน่าจะสัญญาณเน็ตไม่ดีนะแผนที่เลยไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวขับไปแล้วค่อยรอคำนวณดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะออกเดินทางบ่ายโมงพอดีเลยนะครับจะได้นับเวลาง่ายๆแบบเมื่อวานนี้นะออก11โมงพอดีเป๊ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขับออกไปทางนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเราเข้ามาจากทางด้านนู้นนะน่าจะเป็นด้านหน้านะครับอันนี้เป็นด้านข้างวันนี้เนี่ยตอนที่ผมขับมาจากที่พักนะครับก็เพิ่งเห็นว่าวงเวียนบริเวณนี้เนี่ยถ้าเป็นกลางวันมันไม่สามารถขับมาจากทางด้านนู้นได้นะครับเมื่อคืนมาถึงดึกๆเนี่ยเขาจะเอาที่กั้นออกเราสามารถวนตรงวงเวียนมาได้เลยแต่พอเป็นกลางวันเนี่ยต้องขับไปอีกประมาณ1กิโลเมตรนะครับเพื่อกลับรถแล้วก็ขับกลับมาดีว่าเมื่อวานเรากลับที่วงเวียนได้เลยนะครับก็ประหยัดระยะทางไป 2.2 กิโลเมตรไม่งั้นก็ได้ลุ้นต่อนะครับขับช่วงแบตต่ำกว่า 0% แล้วก็จะวิ่งเส้นทางพังงาเขาหลักตรงนี้ขึ้นไปทางระนองนะครับซึ่งทางนี้เนี่ยโค้งมันเยอะทำให้การทำเวลาทำได้ช้าลงนะอย่างตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าขับเส้นทางนี้ประมาณ5ชั่วโมง58นาทีแต่ไปทางนี้ก็น่าจะ6ชั่วโมงกว่าเกือบ7ชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะไปถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่ชุมพรกันกี่โมงแล้วก็ระหว่างทางก็คงจะมีจอดแวะพักตามจุดต่างๆไปเรื่อยนะครับทริปนี้นี่เหมือนเป็นการขับมาเที่ยวโรบินสันภูเก็ตแล้วก็ขับกลับนะครับไม่ได้ไปเที่ยวตรงจุดไหนในภูเก็ตแต่ว่าช่วงใกล้ๆที่เราจะขับออกจากภูเก็ตเนี่ยมันก็มีบริเวณริมชายหาดไปนะครับก็น่าจะได้ดูวิวบริเวณนั้นไประหว่างทางช่วงสายๆที่ผมขับไปโรบินสันนะครับก็แปลกใจทำไมว่ารถติดเพิ่งจะเห็นป้ายนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขามีจัดไตรกีฬาที่ลากูน่าภูเก็ตที่นี่เนี่ยถ้าจัดไตรกีฬานะครับมันจะมีปั่นจักรยานที่จะมาใช้เส้นนี้นะผมก็เคยมาแข่งไตรกีฬาที่นี่นะครับเมื่อสัก9ปีก่อนแข่ง Ironman 70.3 นะครับว่าย 1.9 กิโลเมตรปั่น90กิโลเมตรแล้วก็วิ่งฮาล์ฟมาราธอนเป็นช่วงนั้นที่กำลังฮิตไตรกีฬานะครับเริ่ม Ironman ที่นี่สนามแรกที่เป็น 70.3 แล้วก็ไป Full Ironman ที่ไต้หวันเสร็จแล้วก็ไปต่อ Challenge Lost ที่เยอรมันนะครับเรียกว่าจบมาได้แบบบุดหวิดทั้งนั้นเลยที่ไต้หวันนี่เกือบจะไม่ทันเวลานะครับแต่ที่เยอรมันเนี่ยอากาศเย็นทำเวลาได้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับจบไปประมาณ15ชั่วโมงว่ายน้ำ 3.8 กิโลเมตรปั่นจักรยาน180กิโลเมตรแล้วก็วิ่งอีก1มาราธอนนะครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมสามารถขับรถนานๆได้โดยไม่เบื่อนะอันนั้นอ่ะมันใช้เวลานานกว่าอีกนะครับอยู่บนจักรยานเนี่ยประมาณ 6-7 ชั่วโมงได้ถ้าปั่นแบบไม่ได้เร็วมากแล้วต้องมาวิ่งอีก1มาราธอนนะครับโอ้โหคนละเรื่องอันนี้เราขับรถเนี่ยนั่งสบายๆไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะเบื่อนิดนึงแต่ว่าก็สบายนะครับเนี่ยป้ายนะครับเขาแข่งกันถึงตอนเที่ยงนะเราออกเดินทางบ่ายโมงรถก็หายติดพอดีเลยนะครับเมื่อวานที่ขับมาเนี่ยผมก็ไม่ได้กดให้ดูเลยนะครับเกี่ยวกับเมนูต่างๆโหมดที่ขับมาเนี่ยใช้เป็นโหมดมาตรฐานมาตลอดเลยนะครับแต่ว่าขับแบบเบาๆแต่พอวันนี้เนี่ยไม่ต้องทำเรื่องการประหยัดพลังงานแล้วพอเหยียบเนี่ยโอ้โหอัตราเร่งมันดีมากเลยนะครับของเดิมเนี่ยที่เป็นรุ่น Standard เนี่ย 6.1 วินาทีมันก็แรงดีอยู่แล้วพอเป็นตัว Long Range ที่ได้แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นไฟแรงขึ้นลดเวลา0ถึง100เหลือ 5.2 วินาทีดูครับบรรทุกน้ำหนักมาอีก240กิโลกรัมเนี่ยกดคันเร่งลงไปเบาๆนี่มันดึงกระชากออกไปทันทีเลยนะครับเรียกว่าพละกำลังเหลือๆแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราขับเส้นทางโค้งเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องประหยัดพลังงานละก็น่าจะได้ลองสมรรถนะแบบเต็มที่นะครับด้านหน้านี้นะครับซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็นวิวทะเลแล้วนะครับ
ได้เห็นทะเลแล้วเมื่อวานก็ขับมาช่วงกลางคืนแล้วก็เราไม่ได้ขับไปแถวชายหาดเลยนะครับก็จะมีบริเวณนี้แหละที่ได้เห็นทะเลนะครับมาถึงสะพานสารสินแล้วนะครับขับข้ามกลับจากภูเก็ตก็ถือว่าโชคดีนะครับมาคราวนี้ไม่เจอฝนตกหนักผมดูพยากรณ์อากาศไว้นะครับคิดว่าต้องเจอฝนตกหนักแน่ๆกลายเป็นว่าเจอฝนปล่อยๆช่วงเช้าแค่นิดเดียวนะครับเมื่อคืนก็ถือว่าบรรยากาศดีเลยระหว่างทางนะครับไม่เจอฝนหนักไม่งั้นก็ขับยากแล้วก็อันตรายนะครับขับลงมาทางใต้เนี่ยชอบตรงบรรยากาศต้นไม้นะครับมันดูชุ่มชื้นเขียวชอุ่มดีตลอดทางเลยนะแต่ว่ารถก็ค่อนข้างเยอะนะครับในเส้นทางขับจากหัวหินลงมาทางใต้เนี่ยรถบรรทุกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเส้นที่จะขับกลับวันนี้เนี่ยเป็นถนนหมายเลข4นะครับทางตะกั่วป่าพังงาทางนั้นก็สวยดีเลยนะครับแล้วก็รถไม่เยอะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 90% แล้วนะครับเราขับมา54กิโลเมตรนี่ขนาดใช้ความเร็ว100-120สลับกันไปนะครับขึ้นลงเนินโค้งไปมายังขับได้ถึง50กว่ากิโลเมตรเลยทีเดียวคือคันนี้ระยะ EPA ที่โชว์บนหน้าจอตอนแบตเตอรี่ 100% เนี่ย621กิโลเมตรมันก็เป็นระยะที่ใกล้เคียงการใช้งานจริงแล้วนะครับถ้าใช้งานอยู่ในช่วงความเร็วสัก110กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะได้ระยะทางขับจนแบตเกลี้ยงประมาณ600กว่ากิโลเมตรนะครับตอนนี้ขับมาถึงที่คุระบุรีนะครับปั๊มปตท.ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ซื้อของเวลาใครที่มาเที่ยวแล้วก็จะไปเกาะสุรินทร์นะแยกหน้าเนี่ยเข้าไปมันก็จะไปพวกบริษัททัวร์นะครับที่เอาไว้ไปขึ้นเรือไปเกาะสุรินทร์เดี๋ยวผมแวะเข้าห้องน้ำที่จุดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยขับมาแล้ว180กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไปแล้ว 35% นะครับก็ 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ5กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 146.8 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เราขับไปกันต่อตอนนี้เนี่ยแผนที่ยังพาตัดไปเส้นนี้อยู่นะครับเราต้องขับเลยตรงจุดนี้ไปก่อนถึงจะรู้ว่าแบตเตอรี่มันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนี่ยเขาคำนวณเป็นเส้นทางนี้นะครับบอกว่าแบตจะเหลือ 11% นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% แล้วนะครับขับมาแล้ว253กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่148วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับก็แปลว่าถ้าเราขับแบบนี้เนี่ยเหมือนกับที่ขับผ่านมาแล้ว253กิโลเมตรนะครับก็จะวิ่งได้500กิโลเมตรเลยนะนี่ขนาดขับเส้นทางที่เป็นทางขึ้นลงเขานะครับแล้วก็โค้งไปมาตลอดเส้นทางความเร็วก็อยู่ในช่วง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและพอกดดูที่พลังงานตรงนี้ผมดูจาก150กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับเขาก็จะมีบอกนะว่า150กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้พลังงานอยู่ที่145วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรถ้าขับแบบนี้เนี่ยก็จะไปได้อีก282กิโลเมตรนะครับแล้วก็300กิโลเมตรที่ผ่านมาก็ใกล้เคียงกันเลยนะ280กิโลเมตรก็แปลว่าขับเส้นทางแบบนี้เนี่ย500กิโลเมตรทำได้นะครับแต่เดี๋ยวเราต้องไปดูช่วงระนองอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามันเป็นแบบขึ้นทางชันมากกว่านี้เนี่ยก็จะกินไฟเพิ่มขึ้นระยะทางที่วิ่งได้ก็น้อยลงกว่าเดิมนะครับแต่ยังไงเนี่ยมันได้ระดับ400กิโลเมตรแบบสบายๆเลยนะแยกด้านหน้านะครับที่จะเป็นทางลัดไปทาง
หลังสวนไปชุมพรตรงเส้นนี้นะครับแต่นี้เราจะวิ่งตรงไปทางระนองนะครับแล้วค่อยขึ้นไปทางนี้เดี๋ยวรอให้ระบบคำนวณใหม่อีกทีนะครับดูว่าเขาจะบอกแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์คำนวณใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเส้นทางนี้เนี่ยแบตเตอรี่จะไปถึงแล้วน้อยกว่า 3% แต่ว่าไปถึงเร็วกว่านะไปเส้นทางนี้2 ชั่วโมง 42 นาทีแต่ถ้าไปเส้นทางที่เขาพาลัดไปทางหลังสวนเนี่ย2 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับเวลาก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะจริงๆก็ไม่ต้องเลือกเส้นทางนี้มาให้ก็ได้ตอนนี้ขับมาถึงที่ระนองนะครับระยะทาง289 กิโลเมตรจากภูเก็ตแบตเตอรี่เหลืออยู่ 44% นะครับแล้วก็การคำนวณที่บอกว่าจะไปถึงปลายทางยังบอกว่าไปถึงแล้วแบตเตอรี่เหลืออยู่ 11-12% นะครับเมื่อกี้กำลังพูดอยู่เพิ่มจาก 11 ขึ้นมาเป็น 12% พอดีเราจะไปถึงประมาณ1 ทุ่ม 40 นาทีนะครับออกจากตัวเมืองระนองมาตรงนี้เนี่ยวิวสวยเลยนะครับมองไปไกลๆเนี่ยเห็นทะเลเลยแล้วก็เส้นทางที่เราขับมาวันนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่สวยดีเลยนะครับแล้วก็มีโค้งให้ได้ลองเข้าโค้งแบบเยอะตลอดทางเลยนะทั้งขึ้นเขาขึ้นเนินแล้วก็ขับเข้าโค้งนะครับรถซีดานแบบโมเดล 3 แบบนี้เนี่ยขับเข้าโค้งสนุกดีเลยนะครับส่วนใครที่กำลังตัดสินใจนะครับระหว่างที่เป็น all wheel drive หรือว่า rear wheel drive เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับถ้าใช้งานในเมืองเป็นหลักนานๆจะได้ขับไปต่างจังหวัดทีเนี่ยผมว่า rear wheel drive ก็เหลือๆแล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะเผื่อไว้สำหรับขับทางไกลก็เป็นคันนี้เลยดูอย่างวันนี้ที่เราขับในเส้นทางนี้นะครับ400 กว่ากิโลเมตรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคือมันขับผ่านได้สบายๆเลยนะครับจาก Tesla Supercharger จากภูเก็ตไปถึงชุมพรคือตอนนี้เนี่ยเหลือระยะทางอีก153 กิโลเมตรดูจากประมาณการแบตเตอรี่ที่ไปถึงเนี่ยถึงแม้ผมจะขับอยู่ในความเร็ว100-120เนี่ยมันก็ไปถึงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องสถานีชาร์จเลยและถ้าใครที่ใช้งานเส้นทางที่มันเป็นโค้งเยอะๆแบบนี้เนี่ยรุ่น all wheel drive ก็จะเหมาะขึ้นกว่านะครับยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยการเข้าโค้งต่างๆมันก็จะมั่นใจยิ่งขึ้นเรื่องการเกาะถนนของรถด้วยนะครับหลังจากขับออกจากตัวเมืองระนองมาเนี่ยมันจะเป็นถนน4 เลนแบบนี้นะครับแล้วก็ถนนค่อนข้างเรียบดีความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่ในช่วง110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับถ้าเป็นช่วงโล่งๆก็ได้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับอันนี้เนี่ยมีหลายคนคอมเมนต์มาถามนะครับหลังจากที่ผมได้โพสต์เรื่องขับจากกรุงเทพไปภูเก็ตแบบประหยัดนะครับแบบประหยัดหลายคนก็จะถามว่าขับความเร็วเท่าไหร่อันนั้นเราเป็นการทดสอบประสิทธิภาพแบบประหยัดเต็มที่นะครับทีนี้เนี่ยวันนี้ได้ลองแบบ100-120ในเส้นทางโค้งเยอะขึ้นลงเขาเส้นนี้ให้ดูเลยนะครับเส้นทางนี้เนี่ยตอนนี้ก็มีจุดชาร์จเพิ่มขึ้นมาหลายจุดแล้วแต่สำหรับคันนี้เนี่ยไม่ต้องชาร์จระหว่างทางเลยนะครับความเร็วที่ผมใช้วันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแล้วนะครับจะขับเร็วกว่านี้ในเส้นทางนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะเหมาะแล้วอาจจะมีบางช่วงนะครับที่ต้องเร่งแซงแล้วความเร็วมันก็ขึ้นไปแถวๆ130ช่วงที่เป็นถนนสวนเลนกันนะครับเรื่องอัตราเร่งแซงเนี่ยหายห่วงเลยนะครับนี่บรรทุกน้ำหนักมา240 กิโลกรัมทุกครั้งที่แตะคันเร่งลงไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ารถหนักเลยนะครับพละกำลังเขาเหลือจริงๆออกมาถึงถนนเส้นหลักแล้วนะครับเรียกว่าช่วง100 กิโลเมตรสุดท้ายจากระนองออกมาถึงชุมพรตรงนี้เนี่ยใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับเหลือระยะทางอีก56 กิโลเมตรที่จะขับไปถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่กาลาดคาเฟ่นะครับเวลาที่จะไปถึงเนี่ยลดลงไปแล้ว30 นาทีนะครับจากตอนแรกบอกว่าจะไปถึงประมาณ1 ทุ่ม 45ตอนนี้บอกว่าจะไปถึงทุ่ม15 นาทีนะครับเพราะว่าใช้ความเร็วสูงในช่วงท้ายส่วนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ไปถึงนะครับจากเดิมที่บอกว่าไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 10%ตอนนี้เนี่ยลดลงไปเหลือ 8% นะครับก็ลดลงไปอีกแค่ 2% เองทั้งที่ใช้ความเร็วสูงขึ้นมาในช่วงท้ายนะครับมาถึงกาลาดคาเฟ่แล้วนะครับ
ถึงเร็วขึ้นประมาณ35นาทีเลยนะครับก็พอดีแหละผมจอดชาร์จไว้แล้วก็ไปกินข้าวกลับมาเนี่ยแบตก็น่าจะเยอะพอแล้วแต่ผมคิดว่าเราอาจจะยอมเสียเวลาชาร์จที่นี่นานหน่อยนะครับแล้วก็ขับกลับไปถึงที่กรุงเทพได้เลยอาจจะต้องชาร์จขึ้นไปสัก 80-90% นะผมว่าถ้าชาร์จเต็ม 100% มันจะนานนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคืออย่างเช่นคันนี้เนี่ยที่ขับได้ระยะทางไกลนะครับแต่ว่าถ้าชาร์จตั้งแต่เมื่อวานที่ทดสอบให้ดูนะชาร์จ 0% หรือ 10% เนี่ยมันจะแรงได้อยู่แค่แป๊บเดียวนะครับแล้วมันก็ค่อยๆดรอปกำลังไฟลงแต่ถ้าได้เป็น800โวลต์เหมือนกับ Seeker 7X หรือว่า X เผิง G6 นะครับ 10-100% เนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่เหลืออยู่ 9% กับระยะทาง 458 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 148.6 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรช่วง150กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยเรียกว่า120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงถนนที่มันเป็น4เลนนะเลยสามารถขับความเร็วสูงได้ตลอดนะครับแล้วก็ความเร็วตั้งแต่ภูเก็ตมาจนถึงละนองเนี่ยถ้าเป็นช่วงโล่งๆขับ120ได้ก็จะเป็น120ตลอดเลยนะครับก็สามารถทำได้นะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% จากซูเปอร์ชาร์จเจอร์ที่ภูเก็ตมาถึงที่ชุมพรนี้นะครับถ้าเราอยากรู้นะว่าจะชาร์จแบตเตอรี่นานขนาดไหนเนี่ยให้กดนำทางไปปลายทางไว้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าไปถึงวันแบงคอกมันติดลบ 69%ปัดขึ้นเป็น70ก็ได้แล้วก็มารวมกับตอนนี้แบตเตอรี่ที่เรามีอยู่นะครับ 9%ก็อย่างน้อยเนี่ยต้องชาร์จขึ้นไปสัก 80% นะครับถึงจะพอที่จะขับกลับไปถึงวันแบงคอกหรือถ้าเราจะขับเร็วหน่อยเนี่ยก็ต้องชาร์จเผื่อขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับซึ่งขากลับเนี่ยซูเปอร์ชาร์จเจอร์มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะถ้าเราแวะกินข้าวที่นี่นานหน่อยก็ชาร์จไปสัก 80-90% ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะไปแวะชาร์จกับของสถานีอื่นก็ได้ที่ไม่ต้องกลับรถนะครับและระยะทางทั้งหมดที่เราจะสามารถขับได้จนแบตเตอรี่หมดที่ความเร็ว100-120ขับในเส้นทางโค้งแล้วก็ขึ้นลงเขามานะครับก็คือประมาณ500กิโลเมตรนะครับเอา458กิโลเมตรตรงนี้มารวมกับตรงนี้นะครับที่เขาประเมินไว้ว่าถ้าเราใช้ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ148วัตต์อเวอร์เนี่ยจะขับได้อีก49กิโลเมตรรวมกันมันก็ได้500กิโลเมตรนิดๆพอดีเลยนะครับ2 ทุ่มพอดีนะครับใช้เวลาชาร์จและกินข้าวไป50นาทีแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น 90% แล้วก็บอกว่าเราจะไปถึงที่วันแบงคอกแบตเตอรี่เหลืออยู่ 10% นะครับกับระยะทาง405กิโลเมตรทางออกที่ขับออกวันก่อนเนี่ยปิดนะครับเลยต้องวนกลับมาออกทางเข้าที่เลี้ยวเข้ามาในแผนที่บอกว่าเราจะใช้เวลา5ชั่วโมงครึ่งนะครับกับระยะทาง405กิโลเมตรไม่แน่ใจว่ามีรถติดตรงจุดไหนหรือเปล่าขับมาถึงเพชรบุรีแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 40% กับระยะทางที่ขับมา269กิโลเมตรแล้วก็เหลืออีกประมาณ136กิโลเมตรจะถึงที่กรุงเทพตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าแบตเตอรี่เราจะเหลือ 15% นะครับเมื่อไปถึงเหลือเยอะกว่าเดิมนะครับตอนแรกที่เรากดนำทางเนี่ยบอกว่าไปถึงแบตจะเหลือ 10% ส่วนหนึ่งเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยใช้ความเร็วต่ำลงนะครับช่วงแรกขับได้ประมาณ110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอช่วงหัวหินมาเนี่ยรถค่อนข้างเยอะขับได้ประมาณ100-110เลยทำให้ที่จะไปถึงปลายทางเนี่ยแบตเหลือเยอะขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยช่วงพระราม2นะครับขึ้นเป็นสีแดงแล้วคิดว่าเป็นช่วงทำทางด่วนแล้วนะครับคือถ้าเป็นช่วงกลางคืนหลัง4 ทุ่มเนี่ยแล้วเราขับกลับเข้ากรุงเทพก็จะไปเจอรถติดๆนะครับช่วงที่เขาทำพวกทางด่วนอยู่ผมก็ไม่ค่อยชอบขับเส้นทางนี้เพราะว่าเวลาขับกลับเข้ากรุงเทพกลางคืนทีไรเนี่ยก็ไปเจอรถติดๆนะครับแล้วเวลาที่จะไปถึงปลายทางเนี่ยอยู่ประมาณเที่ยงคืน40นาทีนะครับจากตอนแรกเนี่ยบอกว่าถึงแถวๆ1:15ก็เวลาลดลงมาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอรถติดอีกทีนะไม่แน่ใจว่าขับถึงจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงกี่โมงนะครับมาถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่วันแบงคอกแล้วนะครับถึงตอนเที่ยงคืนครึ่งพอดีนะแต่กว่าจะขับมาถึงตรงจุดนี้นะครับก็เที่ยงคืน32นาทีเราใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย
11 ชั่วโมงครึ่งนะครับรวมเวลาแวะชาร์จแล้วด้วยชาร์จไป50นาทีนะครับแล้วก็ขับมาถึงนี่แบตเหลือ 16% นะครับเหลือเยอะกว่าที่ตอนแรกเขาคาดการไว้ให้อีกด้วยที่เรากดนำทางตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะมาถึงเหลือ 10% นะครับแล้วก็ช่วงหลังๆพอรถเยอะเนี่ยมันใช้ความเร็วสูงไม่ได้ก็ประหยัดขึ้นนะครับคันนี้เนี่ยประหยัดแล้วก็วิ่งได้ไกลติดอยู่อย่างเดียวนะครับเรื่องชาร์จใช้เวลาชาร์จนานไปหน่อยนะใช้เวลาชาร์จ9ถึง 90% เนี่ย50นาทีเลยนะครับก็ติดแค่ตรงนี้จุดเดียวคือถ้าเราจะขับใช้ความเร็วสูงตลอดทางนะครับเช่นที่ขับกลับมาเนี่ยแปลว่าเราต้องใช้เวลาในการชาร์จ50นาทีเพื่อขับต่อได้อีกระยะทางประมาณ400กิโลเมตรนะครับอย่างเช่นที่เราขับกลับมาตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 15% นะครับแล้วก็มาดูทริปกันที่ขับมาจากชุมพร 406.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ 138.4 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรที่ขับมาจากภูเก็ตนะครับ 863.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 143.8 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรตรงนี้ก็จะสูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าที่เราขับภูเก็ตพังงาละนองเส้นนั้นเนี่ยมันเป็นขึ้นลงเขานะครับแล้วก็โค้งไปมาแล้วก็ใช้ความเร็วสูงด้วยส่วนทริปรวมทั้งหมดนะครับ 1,716 กิโลเมตรกรุงเทพภูเก็ตแล้วก็กลับมากรุงเทพค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ 119.6 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับขาไปเนี่ยเราขับแบบประหยัดมากพอมันเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่แค่ประมาณนี้นะครับมาสรุปสำหรับคันนี้นะครับที่ได้พาขับทางไกลทดสอบแบบประหยัดนะครับได้สถิติใหม่ของผมเองแล้วก็ของรถคันนี้นะครับ835กิโลเมตรโดยไม่ต้องแวะชาร์จนะครับเรียกว่าการจัดการพลังงานเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับสำหรับ Tesla ทั้งเรื่องซอฟต์แวร์และก็การจัดการพลังงานเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยระหว่างที่ขับไปผมก็ได้ถ่ายให้ดูแผนที่ของเขาไปด้วยนะที่เขาสามารถบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ถึงปลายทางตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถวางแผนการขับได้ง่ายขึ้นเราแค่กดนำทางไปปลายทางไว้ถ้าบอกว่าแบตเตอรี่เหลือน้อยลงเนี่ยผมก็แค่ลดความเร็วลงมานิดนึงเนี่ยมันก็ทำให้สามารถขับถึงปลายทางได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับถ้าเป็นรถคันอื่นๆที่คำนวณให้ไม่ค่อยแม่นเนี่ยเราอาจจะขับไปแล้วแบตมันไม่ถึงก็ได้นะครับมันอาจจะวูบไปแต่คันนี้เนี่ยคือเป๊ะมากเลยนะครับยิ่งช่วง 3% สุดท้ายเนี่ย27กิโลเมตรสามารถขับได้เลยนะครับด้วยความเร็ว 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ 3% วิ่งได้เกือบ30กิโลเมตรเลยทีเดียวอันนี้ก็สุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับที่เขาอัปเกรดมาคือให้ก้านไฟเลี้ยวกลับมาแล้วอันนี้ก็สะดวกในการใช้งานยิ่งขึ้นมีกล้องด้านหน้ากะระยะง่ายขึ้นเวลาเอาด้านหน้าเข้าจอดนะครับหรือว่าในบางสถานการณ์ที่เราต้องเปิดดูจากกล้องหน้าเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีกล้องหน้าให้มานะครับสำหรับ Tesla แล้วก็เรื่องพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเปลี่ยนแบตตัวใหม่แบตใหญ่ขึ้นเป็น NMC แรงดันสูงขึ้นทำให้อัตราเร่งเนี่ย
ลดลงเกือบ1วินาทีเลยทีเดียวใครที่ชอบอัตราเร่งแรงๆเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์ได้เลยนะครับคือได้ทั้งระยะทางไกลอัตราเร่งดีที่ผมขับจากภูเก็ตกลับมากรุงเทพเนี่ยขากลับเราขับแบบปกติแล้วนะใช้ความเร็วสูงคือขับขึ้นเนินลงเนินเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับสำหรับโมเดล 3 คันนี้บรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความหนักที่เราบรรทุกมาในรถเลยนะครับใครที่กำลังหารถที่วิ่งได้ไกลเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับทั้งเรื่องซอฟต์แวร์ดีการจัดการพลังงานดีและไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย FSD ในประเทศไทยจะใช้ได้ตอนไหนนะครับถ้า FSD ใช้ได้เนี่ยระบบนี้ผมได้ไปใช้ที่แคนาดามาแล้วเนี่ยมันสมูทมากเลยนะครับก็หวังว่าในไทยจะได้ใช้เหมือนต่างประเทศบ้างนะครับส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็เหมือนกันกับรุ่น Rear Wheel Drive ที่เป็นตัว Standard นะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากทั้งเรื่องของช่วงล่างการขับขี่ต่างๆก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับก็จะมีจุดที่อัปเกรดมาใหม่ที่ผมได้บอกไปเรื่องระยะทางเนี่ยก็ได้ทดสอบให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ800 กว่ากิโลเมตรเป็นสถิติใหม่ของผมเองเลยนะขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ